เต่านะทุกคนเต่านี้ก็จะเป็นเต่าบกนะฮะก็จะใช้น้ำจากน้ำฝนนะที่ตวงมาจากอะไรนะตวงจากครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ๆทุกคนนะฮะวันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับเข้ามาในป่าแล้วทุกคนแล้วก็นะฮะอากาศหนาวมากครับทุกคนแล้วก็ฝนก็ตกปล่อยๆนะน่าจะเป็นพายุนะที่เข้านะฮะบรรยากาศตอนนี้นะฝนตกนะทุกคนนะฮะบริเวณข้างหลังก็มีทั้งเม็ดฝนมีทั้งหมอกนะฮะที่ลอยขึ้นมาเต็มเลยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะเจอฝนเต็มเลยนะทุกคนโอเคนะฮะเดี๋ยวก็ลุยกันต่อเลยปะนี่เลยนะครับทุกคนฝนตกนะฮะตอนนี้ผมก็เดินลงไปบริเวณสันเขานะฮะผมว่าผมจะไปนอนที่ไหนสักที่นะฮะอาจจะเป็นผูกเปลนอนก็ได้นะครับโอ้อากาศหนาวมากตอนนี้อากาศเย็นนะฮะลมก็มาแรงมากครับทุกคนฝนก็ตกปล่อยๆนะฮะเราต้องเซฟตัวเองนะฮะไม่งั้นไม่สบายฮะเหมือนเป็นหวัดนิดนะครับนี่นะครับทุกคนหมอกลอยเต็มเลยครับบริเวณข้างหน้านะฮะสวยงามมากครับทุกคนบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะสวยงามจริงๆฮะมีหมอกลอยเต็มนะขนาดตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะทุกคนนี่นะฮะลอยเต็มเลยฮะบรรยากาศดีมากครับทุกคนวันนี้นะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับทุกคนถึงแม้ว่าฝนจะตกนะแต่ก็มีหมอกนะที่ลอยขึ้นมาเต็มเลยให้เราสูดอากาศเข้าปอดสูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดเลยทุกคนผมรู้สึกว่าผมโชคดีนะที่ผมเกิดมาเป็นคนดอยนะฮะผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆนะฮะผมได้สัมผัสบรรยากาศป่าแบบนี้นะฮะแล้วก็ธรรมชาติแบบนี้นะฮะแล้วก็เราก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอดเลยนะทุกคนผมโชคดีมากๆครับที่เกิดมาเป็นคนดอยนะผมรู้สึกภูมิใจนะผมไม่
ไม่เคยคิดว่าผมต้อยต่ำนะฮะผมอยู่พื้นที่สูงก็จริงอะแต่ผมรู้สึกมีความสุขนะฮะที่ได้เกิดมาเป็นคนดอยแบบนี้นะฮะได้เปรียบหลายๆอย่างนะทุกคนที่คนพื้นที่ข้างล่างเขาไม่ได้สัมผัสกันนะฮะอย่างเช่นบรรยากาศแบบนี้นะฮะนั่นแหละครับก็คือความภูมิใจส่วนตัวของผมนะฮะนั่นแหละเดี๋ยวก็จะพามาดูบรรยากาศต่อไปนะตอนนี้ฝนก็ตกไปเรื่อยๆนะฮะเราก็เปียกแต่เราก็ใส่เสื้อกันฝนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างหน้าเลยด้วยกันนะนี่นะครับทุกคนเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นลูกมะกอกนะฮะมะกอกป่านะนี่หล่นเต็มพื้นเลยนะฮะบริเวณข้างล่างก็มีนะครับ มันจะมีหนามแหลมๆแบบนี้เลยทุกคนนี่นะมะกอกป่าแต่ระหว่างนั้นนะผมเห็นร่องรอยของอะไรนะไม้เกี้ยนะมีคนมันผ่าไม้เกี้ยตรงนี้นะอันนี้มันเป็นตอไม้เกี้ยผมเอาไปด้วยนะเอาไว้ก่อไฟนะจุดไฟก่อไฟนะนี่อันนี้เอานี่ดีกว่าอันนี้นี่แหละเชื้อเพลิงยังดีเลยเก็บกันด้วยนะตอนนี้นะทุกคนฝนก็ยังตกอยู่นะฮะนี่ดูจากสภาพโดยรอบนะเพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่นะว่าฝนก็ตกหมอกก็ลงนะฮะบรรยากาศที่นี่นะทุกคนส่วนมากจะเป็นต้นสนด้วยนะครับที่อยู่เต็มบริเวณโดยรอบครับจะเป็นป่าสนนะครับทุกคนผมว่านะผมจะหาที่ผูกเปลดีกว่านะครับเพราะว่ายิ่งไปต่อหน้าผมยิ่งเปียกนะทุกคนเพราะว่าฝนตกตลอดเวลานะเดี๋ยวเราไปหาทำเลที่ผูกเปลที่เหมาะสมกันดีกว่าเพราะว่าบริเวณนี้นะ ค่อนข้างจะชันนะทุกคนสังเกตละนี่ชันเหมือนกันนะยิ่งลงไปก็ยิ่งไม่มีจุดหมายนะยิ่งผมว่าเราผูกเปลดีกว่าแต่เราจะพยายามหาที่ผูกเปลที่ไม่ใกล้ต้นไม้ใหญ่นะมันอันตรายต้นไม้ใหญ่เพราะมันมีลมมาด้วยเนาะบริเวณนี้กลัวมันเศษกิ่งไม้อะไรต่างๆตกใส่เราก็ได้นะเราก็จะหาที่แบบต้นไม้ที่มีขนาดเล็กหน่อยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะหาที่ผูกไปที่ไหนกันบ้างก่อนเนาะโอ้เพื่อนๆทุกคนผมมาเจออะไรไม่รู้ฮะหัวโผล่ออกมานะในโพรงเนี่ยเป็นงูหรือเปล่าไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมครับโอ้เต่าทุกคนเต่าเห็นไหมครับนี่เป็นเต่านะเป็นเต่านะทุกคนเต่านะมันอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็จะไม่ยุ่งนะขอโทษด้วยนะน้องเต่าเดี๋ยวมารบกวนแป๊บหนึ่งถ่ายรูปให้ซีดูนะนี่เต่านะทุกคนเต่านี่ก็จะเป็นเต่าบกนะฮะก็จะ
อาศัยอยู่บนสันเขานะฮะช่วงนี้มันหากินเห็ดนะฮะหน้าตาน่ารักมากเลยเต่านะมันออกหากินเห็ดนะฮะนี่ฮะแต่ผมจะไม่รบกวนนะฮะเดี๋ยวผมจะไว้ที่เดิมนะเจ้านี่ลักษณะของเต่าบกก็จะตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่นะตัวใหญ่สุดโอ้โหหลายโลนะทุกคนเมื่อก่อนเคยเจอตัวใหญ่ๆนะอันนี้เป็นเต่าบกนะครับน่ารักมากทุกคนน้องเต่าตัวนี้ขอโทษด้วยนะขอโทษที่มารบกวนเดี๋ยวจะไว้เหมือนเดิมเลยนี่แล้วก็จะปิดฝาแบบนี้เลยเมื่อกี้มันโผล่มาแค่หัวนะนี่ฮะเมื่อกี้มันก็โผล่มาแบบนี้มันก็ปิดเหมือนเดิมนะไม่รบกวนแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบายเจ้าเต่าตัวน้อยหลบที่นี่อย่างปลอดภัยนะอย่าเจอใครมาเอาเจ้าไปนะนี่นะอย่าให้ใครมาเจอเลยนี่มันอยู่โอ้โหทุกคนถ้าเราไม่ได้สังเกตนะไม่เห็นง่ายๆนะฮะแต่ผมสังเกตนะครับตาผมดีมากครับสังเกตหัวอะไรโผล่ออกมานะเล็กๆในโครงควายเป็นเจ้าเต่าเชื่อเลยทุกคนโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อนะทุกคนครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนี่สังเกตได้เลยทุกคนโอ้โหฝนตกหนักเลยครับเปียกหมดเลยนะนี่นะครับทุกคนผมว่าผมจะถูกเปลยตรงนี้ดีกว่าครับเพราะว่าผมไม่อยากไปต่อล่ารู้สึกว่าจะเปียกหมดเลยนะตอนนี้นะฮะต้องรีบครับทุกคนตกหนักเลยนะตอนเนี้ยต้องเจอกับฝนอีกนะตอนนี้มาเรียนเลยทุกคนโอ้ต้องรีบแล้วทุกคนฝนตกหนักเลยตอนนี้โอ้โหทุกคนเปียกหมดเลยฮะกระเป๋าก็เปียกหมดเลยนี่ตอนนี้นี่กองเปียกหมดเลยนะตกหนักมากเลยตอนนี้เปียกหมดเลยเดี๋ยวต้องทำให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมทำที่ครับเดี๋ยวลองจะมาผูกเปลกันนะทุกคนรู้สึกว่าเปียกหมดเลยนะเปลนอนก็เปียกนะตอนนี้แล้วก็เปียกหมดต้องผูกเปลนะทุกคนไม่ได้ครับแบบนี้มันชื้นมันเปียกไปหมดเลยนะไม่ไหวฝนตกสุดยอดจริงๆนะครับนี่มันจะโล่งเห็นไหมพื้นที่บริเวณนี้นี่นะผมจะแก้ไขปัญหานะเวลาน้ำไหลเข้ามาในเลนอนของเรานะฮะทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวผมจะหาทางแก้ให้ดูนะฮะทุกคนก็เปลี่ยนนะผมต้องห้อยแบบนี้ห้อยกระเป๋านะทุกคนแล้วก็จะทำที่ป้องกันน้ำไหลลงมาในเปลของเราอีกทีนะนี่เลยทุกคนวิธีป้องกันของผมนะนี่ป้องกันฝนนะทุกคนเวลาฝนย้อยลงตามเชือกของเรานะผมก็จะทำไม้แบบนี้เลยแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะวิธีการป้องกันฝนนะผมต้องมัดให้ต่ำกว่านี้นะเพราะว่า
ไม้ผมไม่ค่อยสุกนี่ผมต้องวาดแบบนี้ทุกคนเห็นไหมน้ำมันจะไหลลงมาข้างล่างนะมันจะไม่ขึ้นมานะเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวนี้เลยทุกคนง่ายมากแต่ไม้นี้รู้สึกว่าไม่ค่อยแน่นนะโอเคอะประมาณนี้แหละนี่เห็นไหมครับมันจะไหลลงไปทางนู้นนะฮะอันนี้ส่วนห้อยกันฝนนะฮะผมก็จะห้อยกับกระเป๋าตรงนี้เลยทุกคนนี่ฮะผมทำที่เรียบร้อยฮะนี่ประมาณนี้แหละโอ้โหเปียกหมดเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาก่อไฟกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะก่อไฟด้านนี้ดีกว่าเพราะว่าด้านนี้มันมีลมเข้ามานะฮะเดี๋ยวก่อไฟตรงนี้อ่ะเนี่ยสภาพฟืนอะไรก็จะเปียกแบบนี้นะคุณแต่เราต้องใส่ไม้เกี้ยเยอะๆนะไม่งั้นมันจะไม่ติดนะทุกคนขนาดฟืนยังฟืนขนาดนี้ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันจะติดหรือเปล่าใส่หมดเลยอะไม้เกี้ยนี่ครับมันติดยากนะถ้าพื้นอากาศแบบนี้นะยิ่งฝนตกแบบนี้นี่ทุกอย่างคือชื้นหมดเลยนะครับเนี่ยไม่รู้ไฟแช็กจะติดหรือเปล่าครับมือก็เปียกฮะถ้าติดได้รอบหนึ่งนะครับโอเคอย่านะอย่าดับนะเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ดับให้คนไม่รู้ว่ามีกี่อันนะในกระเป๋าดูนะก็น่าจะมี2 อันนะทุกคนรู้สึกว่าอันแรกเรียบร้อยไปแล้วน่าจะเปียกนี่ผมเปียกแน่เลยตอนนี้มี2 อันนะไม่ต้องห่วงครับต้องพร้อมเดินทางทุกคนฝนตกแบบนี้นี่เปียกหมดเลยทุกคนตกแบบนี้เปียกหมดเลยทุกคนต้องรีบก่อไฟนะเปียกแบบนี้นี่เดี๋ยวไม่สบายหนาวมากเลยเราต้องหาเศษไม้นะกิ่งไม้เล็กๆนะทุกคนไม่งั้นมันจะไม่ติดนะฮะมันเปียกนะฮะเพราะว่าแม้เราใช้ไม้เกี้ยแล้วนะฮะมันดูนะว่ามันจะติดหรือเปล่าผมพยายามเอากิ่งไม้ที่เล็กที่สุดนะมาก่อไฟนะที่แห้งนะท่อนใหญ่นี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงนะมันเปียกแล้วแบบนี้มันไม่ติดง่ายๆนะแบบนี้นี่ใช้แท่งแมกนีเซียมไม่ได้ทุกคนเพราะว่าพื้นมันชื้นหมดทุกอย่างคือเปียกหมดนะครับถ้าไม่มีไฟแช็กนี่ตายนะครับแท่งแมกนีเซียมนี่มันต้องช่วงหน้าหนาวหน้าร้อนฮะหน้าฝนวันนี้ใช้ไม่ได้นะครับหน้าหนาวหน้าร้อนใช้ได้นะครับหน้าฝนนี้อะไรก็เปียกก่อยากมากก่อยากแต่ก็อยากได้เหมือนกันนะแท่งแมกนีเซียมนะครับเราก็ไม่มีนะบางทีถ้าเราลืมไฟแช็กเนี่ยทำเป็นฉุกเฉินก็ได้นะผมไม่มีนะแมกนีเซียมแท่งแมกนีเซียมมีแค่ไฟแช็กอันเดียวนะที่ใช้ประจำมันจะติดหรือเปล่าครับมันดู
ทุกคนตอนนี้ผมว่าผมจะหุงข้าวนะทุกคนหุงข้าวกันนะเพราะว่าเริ่มที่จะหิวแล้วข้าวสารผมมีไหนเนาะนี่นะครับเดี๋ยวก็มีน้ำ3 กระป๋องนะแต่ไฟของเราก็ติดดับๆนะทุกคนก็ฝนตกนะตัวไฟนี่ก็ยากมากครับตัวขนาดใช้ไม้เกี้ยนะทุกคนยังติดดับๆยังไงก็ไม่รู้ครับแล้วมันมีความชื้นด้วยนะมีความชื้นภายในตัวนะไม้มันก็เปียกเนาะไม้ที่เราใช้ก็เปียกด้วยนะเก็บไว้พลาสติกใส่เพราะว่าน้ำนี้น่าจะดีนะผมข้าวเลยลองตวงไว้นะครับน้ำฝนนั่นแหละที่มันไหลลงตามผ้าใบนะพอละนะใช้น้ำจากน้ำฝนนะที่ตวงมาจากอะไรนะตวงจากนี่ตรงนี้นะกว่าจะติดนี้ผมจะบ้าตายนะตัวไฟเนี้ยเพราะว่ามันติดยากมากครับผมตกแบบนี้เดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่าข้าวนะมากินข้าวกินน้ำกันดีกว่ารถเล็งเราจะไหม้หรือเปล่ากรอบนะเรากินกับข้าวพอละตื่นแล้วไหมนะมันติดดีมากเลยโอ้โหควันไฟมองอะไรก็ไม่เห็นเลยมีทอดนะทุกคนทอดให้กรอบนิดนึงใกล้สุกแล้วคนข้าวแม่งตรงนี้กินหวานด้วยนะนะครับทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะทอดไปด้วยกินไปด้วยนะที่ถ่ายกันนะก็เป็นปิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารมื้อนี้ทุกคนที่เรามากินนะครับก็จะมาหาแต่ก็มาตอนนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพใจแข็งแรงขอบคุณพระองค์เจ้าอาเมนมาเข้าด้วยกันหมูทอดนี่แบบนี้เลยปันไวพออร่อยอร่อยมาก
กินเรียบร้อยครับโอ้โหทุกคนอากาศหนาวนะหนาวมากบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆแล้วฮะก็เป็นเวลายามเย็นนะฮะฝนก็กำลังตกอยู่นะฮะมีทั้งลมมีทั้งฝนนะฮะที่มากันตอนนี้นะฮะเนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะก็วันนี้เป็นการเดินป่าที่เจอพายุเข้านะฮะเปียกหมดเลยนะทุกคนขณะใส่เสื้อกันฝนนะฮะเป็นพายุเข้าแบบกระทันหันมากครับเราเปียกหมดเลยนะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ฝากแชร์ละ1 แชร์นะฮะก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศต่อไปนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับนี่เลยนะครับทุกคนการหนาวมากครับฝนก็ตกตลอดเวลานะตอนนี้นะฝนตกหนักเลยนะทุกคนนี่ครับฝนตกหนักมากเลยนะรู้สึกหนาวนะตอนนี้เพราะฝนตกนะทุกคนคืนนี้ก็จะนอนกันที่นี่แหละบรรยากาศฝนก็ตกก็ได้บรรยากาศฝนตกเต็มๆเลยนี่แล้วสุดยอดนะทุกคนนี่เลยทุกคนดูสิครับฝนสาดนี่ดูต้นไม้เปียกหมดเลยนี่โอ้โหฝนตกหนักมากเลยทุกคนดูเม็ดฝนนะที่หล่นลงมานี่นะฝนตกหนักจริงๆครับทุกคนบรรยากาศที่นี่ฝนตกตลอดทั้งวันเลยครับวันนี้น่าจะเป็นพายุที่เขาเรียกว่าอะไรนะยานิยังหนีอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่รู้นะตกหนักมากโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในร่มดีกว่าฝนตกหนักเกินครับทุกคนคืนนี้ก็จะนอนที่นี่แหละโอ้โหควันไฟนะอาจจะไม่เห็นหน้าผมเนี่ยในกล้องนะเนี่ยควันไฟลมก็มานะฮะลมก็แรงมากครับทุกคนโอ้ดูจากควันไฟได้เลยฮะลมก็ตีไปตีมานะควันไฟก็ไม่อยู่กับที่นะสังเกตเลยลมแรงด้วยนะอากาศหนาวนะทุกคนดีนะที่ผมจุดที่ผมปลูกเปลนะฮะมันเป็นสันเขาแบบนี้นะฮะลมจะอยู่ข้างบนนะฮะจะผ่านเราไปนะฮะเราจะไม่โดนฝนนะฮะเราอยู่ประมาณนี้ลมจะตีมาประมาณบนหัวเนี่ยถือว่าโชคดีนะฮะหนาวมากทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนซึ่งนี้ก็เดินป่าคนเดียวอีกเช่นเคยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเดี๋ยวสักพักหน้าผมจะเข้าไปพักผ่อนละเพราะว่าก็ไม่รู้อะอยู่คนเดียวก็ไม่รู้จะพูดกับใครนะฮะก็เลยขอตัวไปก่อนนะฮะขอตัวไปกว่าปกตินะฮะลมแรงทุกคนที่นี่อากาศก็หนาวนะเดี๋ยวนะฮะสักพักนะผมก็จะขอตัวพักผ่อนหน่อยนะเพราะว่าบรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างจะหนาวนะแล้วก็มีฝนตกด้วยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจเนี่ยผ้าใบของผมก็รั่วเยอะมากนะทุกคนแต่ยังไม่มีงบประมาณซื้อใหม่นะฮะมันรั่วแต่ก็ยังใช้ได้ระดับหนึ่งนะแต่ก็ยังไม่มีงบประมาณนะเดี๋ยวก็ดูกันนะเดี๋ยวต้องซื้อใหม่แล้วก็ฝนตกนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีงบประมาณซื้อเดี๋ยวรอคุยกันก่อนก็
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพักผ่อนเลยนะฮะเพราะว่าบรรยากาศที่น่าจะดึกพอสมควรนะฮะเพราะว่าฝนตกเลยทำให้เรารู้สึกง่วงนอนนะฮะโอเคนะฮะผมต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะฮะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะทุกคนอากาศก็เย็นๆนะหนาวๆนะทุกคนไฟของเราไม่ค่อยติดตื่นมาก็จะก่อไฟเลยก่อนที่เราจะกลับนะก่อไฟผิดไฟนิดหน่อยต้มแรงเลยอากาศก็หนาวโน้ยนั่นแหละทุกคนที่นี่นะฮะบรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะหนาวเหมือนกันนะฮะฝนก็ตกนะลมก็แรงมากครับทุกคนอากาศก็ชื้นนะทุกคนดูจะว่าต้นไม้ครับก็มีความชื้นภายในตัวครับจะมีต้นมอสต้นอะไรไม่รู้เกาะเต็มเลยฮะเขียวมากครับก็ได้บรรยากาศธรรมชาติที่นี่นะฮะก็วันนี้นะฮะผมก็จะเก็บอุปกรณ์สัมภาระจะเตรียมตัวเดินทางกลับกันแล้วนะครับเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะเจอฝนอีกหรือเปล่านะฮะเราก็ต้องเตรียมตัวนะฮะเดินทางกลับกันแล้วนะครับเนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้เลยครับใครที่ชอบคลิปบรรยากาศเดินป่าแบบนี้นะครับก็ฝาก1 ไลค์ 1 แชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็รอติดตามนะครับว่าคลิปวิดีโอแน่นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปที่ไหนนะไปทำอะไรกันนะฮะรอลุ้นรอติดตามรับชมไปได้เลยนะครับทุกคนโอเคนะครับ